การลงคะแนนเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดีอาร์เจนตินาในเดือนพฤศจิกายนปี 2023 สร้างความตื่นตะลึงไปทั่วโลกเมื่อฮาเวียร์มิเลอิผู้สมัครที่ประกาศตัวว่าเป็นอนาธิปไตยทุนนิยมได้รับชัยชนะอย่างท่วมท้นคะแนนเสียงที่ทำให้เขาชนะครั้งนี้นั้นไม่ได้มาจากบุคลิกที่แปลกประหลาดแต่มาจากการที่เขาแสดงออกถึงการปฏิเสธนักการเมืองรุ่นเก่าที่ครองอำนาจมาอย่างยาวนานอย่างสิ้นเชิงคำถามคืออะไรที่ทำให้ประชาชนตั้งใจเลือกเขาเข้ามาและอะไรทำให้ประเทศที่เคยรุ่งเรืองที่สุดแห่งหนึ่งของโลกต้องเดินทางมาถึงจุดนี้ติดตามได้ในอาร์เจนตินาบทเรียนจากประเทศที่เคยรวยที่สุดในโลกครับ 1. ความรุ่งโรจน์ที่สาบสูญ1 ศตวรรษที่ผ่านมาอาร์เจนตินาเป็นหนึ่งในประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลกด้วยการเติบโตทางเศรษฐกิจที่เร็วที่สุดในโลกต่อเนื่องกันถึง5 ทศวรรษโบโนสไอเรสเมืองหลวงอันคึกคักได้รับฉายาว่าปารีสแห่งอเมริกาใต้ด้วยถนนกว้างขวางปลูกต้นไม้เรียงรายโรงละครโอเปร่าหรูหราและท่าเรือที่ทันสมัยซึ่งในตอนนั้นสำหรับผู้อพยพชาวยุโรปนับล้านการเลือกระหว่างนิวยอร์กกับโบโนสไอเรสไม่ใช่การตัดสินใจที่ง่ายแต่เมื่อก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่ 21 ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปในขณะที่สหรัฐอเมริกากลายเป็นหนึ่งในประเทศที่ประสบความสำเร็จทางเศรษฐกิจมากที่สุดในประวัติศาสตร์อาร์เจนตินากลับเผชิญกับการล้มละลายครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เช่นกันบริษัทนับหมื่นต้องปิดตัวอัตราการว่างงานพุ่งสูงถึง 25%ความยากจนครอบคลุมประชากรมากกว่าครึ่งประเทศเมื่อเงินเปโซอาร์เจนตินาสูญเสียมูลค่าไป 90% ในเวลาเพียง 4 ปีการเลือกตั้งผู้นำที่มาจากนอกวงการเมืองจึงไม่ใช่เพียงการเลือกด้วยความสิ้นหวังแต่เป็นการตอบสนองอย่างมีเหตุผลต่อความล้มเหลวที่สั่งสมมานาน1 ศตวรรษ 2. รากเหง้าแห่งปัญหาเมื่อนักสำรวจชาวสเปนแล่นเรือเข้าสู่ปากแม่น้ำขนาดใหญ่ทางชายฝั่งตะวันออกของอเมริกาใต้พวกเขาก็เชื่อมั่นว่าดินแดนตรงหน้านั้นเต็มไปด้วยสมบัติที่พวกเขาต้องการจึงตั้งชื่อปากแม่น้ำนี้ว่าริโอเดลาพลาตาหรือแม่น้ำแห่งเงินจนในที่สุดแผนที่เริ่มระบุภูมิภาคนี้ว่าเป็นเทราอาร์เจนตินาหรือดินแดนแห่งเงินแต่ติดอยู่แค่ว่าที่นี่ไม่มีเงินระบบการปกครองในยุคอาณานิคมได้วางรากฐานของปัญหาที่ตามมาจนถึงปัจจุบันการควบคุมการผลิตและการจัดจำหน่ายถูกสงวนไว้เป็นสิทธิพิเศษสำหรับชนชั้นนำชาวสเปนและนักพิชิตดินแดนเท่านั้นที่ดินนั้นถูกจัดสรรเป็นแปลงขนาดมหึมาให้กับบุคคลเหล่านี้โดยบางอาณานิคมหรือที่เรียกกันว่าเอสตันเซียมีขนาดใหญ่ถึงเกือบ 1,000 ตารางไมล์ระบบการควบคุมแบบเลือกปฏิบัตินี้ไม่เพียงส่งเสริมแต่ว่ายังถูกออกแบบมาเพื่อรักษาลำดับชั้นทางสังคมที่เข้มงวดและไม่ยืดหยุ่นชนชั้นนำที่เกิดในสเปนอยู่ในลำดับสูงสุดตามด้วยชาวยุโรปที่เกิดในอาร์เจนตินาที่เรียกกันว่าครีโอโยซึ่งกลายเป็นชนชั้นนำระดับรองส่วนที่อยู่ล่างสุดก็คือทาสชนพื้นเมืองและผู้ที่มีเชื้อสายผสมซึ่งเป็นแรงงานที่ต้องทำงานในฟาร์มขับเกวียนเทียมวัวและขนส่งเสบียงข้ามเทือกเขาวัฒนธรรมการคอร์รัปชันและการลักลอบค้าขายเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วจนกระทั่งแม้การค้าผ่านเมืองท่าโบโนสไอเรสจะผิดกฎหมายแต่ว่าภายในปี 1776 มันก็กลายเป็นท่าเรือที่คึกคักที่สุดในอเมริกาใต้มรดกของระบบอาณานิคมนี้ยังส่งผลต่ออาร์เจนตินาจนถึงปัจจุบันสร้างวัฒนธรรมที่ชนชั้นนำมองว่าอำนาจทางการเมืองและเศรษฐกิจเป็นเครื่องมือสำหรับการสร้างความมั่งคั่งส่วนตัวรูปแบบนี้กลายเป็นต้นแบบสำหรับผู้นำในยุคต่อมาที่มักจะใช้อำนาจรัฐเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าการพัฒนาประเทศในระยะยาว 3. ยุคทองที่พลาดโอกาสในช่วงปี 1880 ถึง 1915 อาร์เจนตินาได้พลิกโฉมจากประเทศผู้นำเข้าข้าวสาลีกลายเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่อันดับ 3 ของโลกขณะที่ขึ้นแท่นเป็นผู้ส่งออกอันดับ 1 ในด้านเนื้อวัวแช่เย็นข้าวโพดเมล็ดลินินและข้าวโอ๊ตมูลค่าการส่งออกเติบโตเฉลี่ย 15.2% ต่อปีขณะที่ผลผลิตทางเศรษฐกิจขยายตัวเฉลี่ย 6% ต่อปีซึ่งเป็นอัตราการเติบโตที่เร็วที่สุดในโลกณขณะนั้นอาร์เจนตินาก้าวขึ้นเป็นหนึ่งในประเทศที่รวยที่สุดเมื่อคิดต่อหัวประชากรมีเครือข่ายรถไฟที่ใหญ่ที่สุดและชนชั้นกลางที่ใหญ่ที่สุดในซีกโลกใต้โบโนสไอเรสติดอันดับเมืองที่มีประชากรมากที่สุดและทันสมัยที่สุดในโลกยามค่ำคืนเมืองสว่างไสวด้วยตะเกียงแก๊สรถรางไฟฟ้าขนส่งผู้โดยสารกว่า 400 ล้านคนต่อปีและท่าเรือที่ติดตั้งเครื่องจักรไฮดรอลิกและลิฟต์ขนถ่ายธัญพืชจัดว่าทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งของโลก
แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความรุ่งเรืองนี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงแม้จะรวยกว่าทั้งเยอรมนีและฝรั่งเศสแต่อัตราการเข้าเรียนในระดับประถมศึกษาของอาร์เจนตินากลับต่ำกว่าครึ่งหนึ่งของ2ประเทศนี้ขณะที่การศึกษาระดับสูงถูกสงวนไว้สำหรับลูกหลานชนชั้นนำเศรษฐกิจยังคงพึ่งพาการส่งออกวัตถุดิบเป็นหลักอุตสาหกรรมสำคัญยังคงอยู่ภายใต้การควบคุมของต่างชาติภายในปี 1910 ชาวต่างชาติเป็นเจ้าของสินทรัพย์การผลิตมากกว่าครึ่งหนึ่งของอาร์เจนตินาทำให้ประเทศตกอยู่ในความเสี่ยงต่อความผันผวนทางเศรษฐกิจโลกชาวอาร์เจนตินาส่วนใหญ่ไม่ได้รับประโยชน์จากความมั่งคั่งนี้และนี่คือจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ 4. การผงาดของประชานิยมวิกฤตเศรษฐกิจโลกครั้งใหญ่ในปี 1929 ได้ทำลายระเบียบเศรษฐกิจที่มีมาแต่เดิมเมื่อคลื่นการกีดกันทางการค้าแผ่ขยายไปทั่วโลกอาร์เจนตินาหนึ่งในประเทศที่เปิดเสรีทางการค้ามากที่สุดถูกกระแทกอย่างรุนแรงเมื่อสหราชอาณาจักรคู่ค้าที่สำคัญที่สุดหันไปนำเข้าอาหารจากอาณานิคมของตนเองแทนมูลค่าการส่งออกของอาร์เจนตินาหายไป 70% ทำให้เศรษฐกิจของอาร์เจนตินาร่วงลง 20%ท่ามกลางความโกลาหลนี้นายพลฮวนเปรองก้าวขึ้นมาเป็นความหวังใหม่ของประชาชนในฐานะหัวหน้ากรมแรงงานเขาเข้าถึงชีวิตของชนชั้นแรงงานลงพื้นที่พบปะชุมชนผู้นำสหภาพแรงงานและเยี่ยมโรงงานอย่างสม่ำเสมอเปรองใช้อำนาจหน้าที่ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทแรงงานในระดับอุตสาหกรรมโดยเข้าข้างผลประโยชน์ของคนงานอย่างชัดเจนมีการบังคับใช้กฎหมายแรงงานและปรับปรุงสภาพการทำงานแต่ว่านโยบายประชานิยมของเปรองมีต้นทุนมหาศาลรัฐบาลบังคับให้เกษตรกรผู้เลี้ยงปศุสัตว์ขายผลผลิตให้รัฐในราคาต่ำกว่าตลาดโลกมากเพื่อนำไปขายต่อให้คนในเมืองในราคาถูกส่วนที่เหลือจึงส่งออกในราคาที่สูงกว่ามากเพื่อนำเงินมาใช้จ่ายในโครงการสวัสดิการและการก่อสร้างแต่เมื่อราคาสินค้าส่งออกในตลาดโลกเริ่มลดลงระบบนี้ก็เริ่มสั่นคลอน 5. วงจรแห่งความล้มเหลวตั้งแต่ปี 1930 ถึง 1983 นอกเหนือจากเปรองแล้วมีประธานาธิบดีเพียง2คนเท่านั้นที่อยู่จนครบวาระโดยเฉลี่ยแล้วประธานาธิบดีอยู่ในตำแหน่งเพียง2 ปีซึ่งสอดคล้องกับความถี่ของการลดค่าเงินรัฐบาลทหารและพลเรือนที่สืบทอดอำนาจต่อจากเปรองพบว่าการละทิ้งวิธีการปกครองแบบเปรองเป็นเรื่องยากพวกเขายังคงใช้การกระจายรายได้และการเล่นพรรคเล่นพวกทางการเมืองเป็นกลไกในการรักษาอำนาจที่อ่อนแอของตนรัฐบาลเหล่านี้ลังเลที่จะลดขนาดของรัฐวิสาหกิจที่ใหญ่จนเกินไปลดการสนับสนุนและเงินอุดหนุนภาคเอกชนเปิดเสรีเศรษฐกิจหรือตัดสวัสดิการดังนั้นในช่วงทศวรรษที่ 1970 เกิดกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบหลายกลุ่มจนการโจมตีนั้นเกิดขึ้นเฉลี่ยทุก 12 ชั่วโมงเมื่อรัฐบาลทหารเข้ามามีอำนาจในปี 1976 พวกเขามุ่งเน้นที่การควบคุมเงินเฟ้อและกำจัดกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบแต่มาตรการสุดโต่งที่พวกเขาใช้กลับสร้างบาดแผลให้อาร์เจนตินาตราบจนทุกวันนี้มีประชาชนถูกสังหารถึง 30,000 คนและอีกครึ่งล้านต้องลี้ภัยขณะที่หนี้ต่างประเทศพุ่งจาก 8,000 ล้านเป็นกว่า 40,000 ล้านดอลลาร์ในเวลาเพียง 7 ปี 6. บทเรียนและอนาคตในช่วง3 ทศวรรษที่ผ่านมาสถานการณ์ของอาร์เจนตินายังคงวนเวียนอยู่ในวังวนเดิมการที่พรรคเปรอนิสต์ครองอำนาจถึง16 ปีใน20 ปีที่ผ่านมาทำให้เงินเฟ้อกลับมาพุ่งสูงเศรษฐกิจอ่อนแอและรัฐบาลมีขนาดใหญ่ขึ้นจนจ้างงาน1 ใน 3ของแรงงานทั้งประเทศในวันที่ 19 พฤศจิกายน ปี 2023 ฮาเวียร์ มิเลอีที่หาเสียงด้วยการสัญญาว่าจะพลิกกลับนโยบายที่ล้มเหลวมาเกือบศตวรรษได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีหลังจากเข้ารับตำแหน่งได้1 ปีเขาได้ดำเนินนโยบายช็อคเทอราปีอย่างเร่งด่วนโดยการลดค่าเงินเปโซลง 50% ตัดงบอุดหนุนเชื้อเพลิงและลดจำนวนกระทรวงลงครึ่งหนึ่งนอกจากนี้ก็ยังปลดพนักงานรัฐกว่า 30,000 คนและลดการใช้จ่ายด้านสุขภาพสวัสดิการและการศึกษาลงทันทีผลกระทบต่อประชาชนนั้นรุนแรงอัตราการว่างงานเพิ่มขึ้นกิจกรรมทางเศรษฐกิจชะลอตัวและความยากจนพุ่งสูงขึ้นถึง 52.9% ในช่วงครึ่งหลังของปี 2024 ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรอบ 2 ทศวรรษแต่ขณะเดียวกันก็มีสัญญาณบวกบางประการอาทิอัตราเงินเฟ้อรายเดือนลดลงจาก 25.5% ในธันวาคมปี 2023เหลือเพียง 2.7 ในเดือนตุลาคมปี 2024 รัฐบาลมีงบประมาณเกินดุลเป็นครั้งแรกในรอบ 12 ปี ซึ่งบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจกำลังมีเสถียรภาพและอาจเริ่มเติบโตอย่างช้าๆ อย่างไรก็ตามความท้าทายยังคงมีอยู่มาก
มิเลอิจำเป็นต้องยกเลิกการควบคุมอัตราแลกเปลี่ยนซึ่งต้องการเงินทุนใหม่หรือข้อตกลงใหม่กับ IMF เพื่อบรรเทาภาระหนี้มหาศาลที่ต้องชำระในปีหน้าแม้ว่าคะแนนความนิยมของมิเลอิจะยังคงอยู่ที่ประมาณ 50% และประชาชนส่วนใหญ่ดูเหมือนจะยอมรับความเจ็บปวดในระยะสั้นเพื่อการฟื้นตัวในระยะยาวแต่คำถามสำคัญก็ยังคงมีอยู่ว่าเขาจะสามารถนำพาอาร์เจนตินาออกจากวงจรเศรษฐกิจที่เรื้อรังมาเกือบศตวรรษได้สำเร็จหรือไม่